Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อ Black AF History ของ Michael Harriot นะครับคือเท่าที่ดูข้อมูลมาเนี่ยหนังสือเล่มนี้น่าสนใจมากเพราะว่านำเสนอประวัติศาสตร์อเมริกาในมุมที่ต่างออกไปเลยเหมือนกับว่าเอาประสบการณ์ของคนผิวดำมาเป็นศูนย์กลางเลยนะครับท้าทายเรื่องเล่าเดิมๆที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมีทั้งข้อมูลข้อเท็จจริงที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยๆแล้วก็มีมุมมองส่วนตัวของผู้เขียนด้วยภาษาเขาก็คมคายมีอารมณ์ขันแทรกอยู่ด้วยครับวันนี้เราเลยอยากจะมาพูดคุยเจาะลึกกันดูนะครับถึงบางประเด็นบางมุมมองที่น่าสนใจจากเนื้อหาที่เราพอจะทราบเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ลองดูกันว่าประวัติศาสตร์ในมุมมองนี้มันต่างจากที่เราเคยรู้มายังไงบ้างแล้วมันสำคัญกับความเข้าใจในปัจจุบันของเราแค่ไหนนะครับประเด็นแรกเลยที่ผมว่าน่าสนใจมากๆจากหนังสือนะครับคือแนวคิดที่เรียกว่า middle room ไม่แน่ใจว่าทางผู้เชี่ยวชาญพอจะอธิบายได้ไหมครับว่าไอ้แนวคิด middle room เนี่ยมันท้าทายหรือว่าเปลี่ยนมุมมองประวัติศาสตร์อเมริกันที่เราคุ้นๆกันยังไงบ้างครับอ๋อค่ะแนวคิด Middle Rule นี่ถือว่าเป็นการพลิกมุมมองครั้งใหญ่เลยนะคะคือมันบอกว่าประสบการณ์หรือตัวตนของคนผิวดำเนี่ยไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อเมริกานะคะแต่มันคือแกนกลางเลยคือเป็นศูนย์กลางที่ประวัติศาสตร์อื่นๆเนี่ยมันหมุนรอบอยู่ลองนึกภาพตามง่ายๆก็ได้ค่ะอย่างเรื่องการตั้งอาณานิคมเจมส์ทาวน์ที่เรามักจะได้ยินว่าเป็นเรื่องของผู้ก่อตั้งที่แบบกล้าหาญมีอุดมการณ์สูงอะไรแบบนั้น ครับที่ไปแสวงหาโลกใหม่ใช่ค่ะแต่หนังสือเล่มนี้เขาให้ภาพที่ต่างออกไปเยอะเลยต่างออกไปแบบไหนหรอครับพอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับค่ะคือหนังสือเขาลงรายละเอียดเลยนะคะถึงการดิ้นรนเอาตัวรอดที่มันยากลำบากมากๆมีพูดถึงกระทั่งการกินเนื้อพวกกันเองคือ cannibalism อะค่ะ โหจริงเหรอครับค่ะแล้วก็พูดถึงความไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ของผู้ตั้งถิ่นฐานยุคแรกๆด้วยแล้วก็ชี้ให้เห็นเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาณานิคมมันอยู่รอดได้ไม่ใช่เพราะอุดมการณ์สวยหรูอะไรเลยนะแต่รอดได้เพราะการปลูกยาสูบซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องพึ่งพาแรงงานทาสชาวแอฟริกันที่ถูกลักพาตัวมาอย่างทารุณอืมการที่เขานำเสนอข้อเท็จจริงแบบนี้ด้วยภาษาที่มันตรงไปตรงมามากๆแล้วบางทีก็มีติดตลกเสียดสีแบบร้ายๆหน่อยๆเนี่ยมันทำให้เราเห็นเลยว่ารากฐานของการสร้างชาติจริงๆมันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่เรื่องเล่าหลักๆเขาพยายามบอกเรามาตลอดเข้าใจเลยครับมันเหมือนเปิดให้เห็นอีกด้านที่ซับซ้อนกว่าเดิมใช่ค่ะเป็นด้านที่อาจจะไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่แต่มันก็จำเป็นนะคะถ้าอยากจะเข้าใจภาพรวมจริงนอกจากการมองเรื่องการก่อตั้งประเทศในมุมใหม่แล้วเนี่ยเหมือนว่าหนังสือก็ท้าทายภาพจำเกี่ยวกับคนผิวดำในประวัติศาสตร์ด้วยใช่ไหมครับคือไม่ได้มองว่าเป็นแค่เหยื่ออย่างเดียวๆประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะหนังสือเน้นมากๆเรื่องการต่อสู้ความทุรหดอดทนแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เคยหมดไปของผู้คนนะคะอย่างเช่นการสร้างวัฒนธรรมกุลาชิชีขึ้นมาอ๋อครับเคยได้ยินชื่ออยู่ครับค่ะอันนี้เป็นวัฒนธรรมลูกผสมที่มีเอกลักษณ์มากๆของลูกหลานทาสแถวๆชายฝั่งแคโรไลนาจอร์เจียคือเขายังรักษาภาษาประเพณีแบบแอฟริกาตะวันออกไว้ได้แบบน่าทึ่งมากๆสิ่งเหล่านี้มันแสดงให้เห็นภาพของผู้สร้างสรรค์นะคะไม่ใช่แค่ผู้ถูกกระทำอย่างเดียวแล้วนอกนั้นก็ยังมีการต่อตั้งระบบทาสในรูปแบบต่างๆเกิดขึ้นตลอดเวลาด้วยค่ะครับแล้วเรื่องการต่อต้านเนี่ยในหนังสือมีตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นไหมครับว่ามันมีความพยายามจะกดทับเรื่องราวเหล่านี้ไม่ให้ถูกบันทึกหรือไม่ให้ถูกพูดถึงมีตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างน่าตกใจเลยนะคะคือแนวคิดเรื่อง drapetomania Drapetomania คืออะไรครับค่ะมันเป็นคำที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเลยนะคะในช่วงศตวรรษที่ 19 โดยหมอผิวขาวคนหนึ่งเขาใช้อธิบายว่าการที่ทาสมีความปรารถนาอย่างรุนแรงที่อยากจะหนีอยากจะเป็นอิสระเนี่ยมันถือเป็นอาการป่วยทางจิตอย่างหนึ่งฮะอยากเป็นอิสระเนี่ยนะป่วยทั้งจิตใช่ค่ะ
คือมันเป็นการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจริงๆก็เป็นวิทยาศาสตร์เทียมอะนะคะ มาเพื่อลดทอนความเป็นมนุษย์ของคนผิวดำแล้วก็สร้างความชอบธรรมให้กับการกดขี่ต่อไป คือถ้ามองจากปัจจุบันมันก็ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าการอยากมีอิสรภาพจะถูกตีตราว่าเป็นโรคได้ เหลือเชื่อจริงๆครับเหมือนเป็นการบิดเบือนเพื่อควบคุมเลย ถูกต้องเลยค่ะ แล้วในหนังสือมีการให้ความสำคัญกับบุคคล หรือกลุ่มคนที่อาจจะถูกลืมไปในประวัติศาสตร์กระแสหลักด้วยไหมครับ มีค่ะ มีเยอะเลย มีการพูดถึงบุคคลอย่างฮวนการิโด ครับ ซึ่งเป็นนักสำรวจชาวแอฟริกันนะคะที่เดินทางไปพร้อมๆกับนักสำรวจชาวยุโรปยุคแรกๆหรือบทบาทของผู้หญิงผิวดำที่สำคัญมากๆเลยแต่กลับไม่ค่อยถูกพูดถึงในการต่อสู้เพื่อสิทธิเพื่อความยุติธรรมต่างๆตัวอย่างพวกนี้จริงๆเป็นแค่ส่วนเล็กๆนะคะที่หนังสือพยายามจะกู้คืนเรื่องราวเหล่านี้กลับมาเพื่อให้เราเห็นภาพการต่อสู้ความเข้มแข็งที่มันหลากหลายกว่าที่เราเคยรับรู้ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่าประวัติศาสตร์กระแสหลักเนี่ยอาจจะมีการคัดเลือกบางอย่างออกไปลบเลือนหรือบิดเบือนไปอย่างเป็นระบบเหมือนกันฟังดูแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เหมือนเป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งเลยนะครับเนี่ยแสดงว่าในหนังสือ Black Earth History ตัวเต็มจริงๆเนี่ยยังมีข้อมูลเชิงลึกมีมุมมองแหลมๆมีเรื่องราวอีกเยอะเลยใช่ไหมครับที่ผสมผสานทั้งการค้นคว้าทางประวัติศาสตร์ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็สไตล์การเขียนที่ไม่เหมือนใครของผู้เขียนใช่เลยค่ะคือโดยสรุปแล้วเนี่ยจากเนื้อหาที่เราได้ดูกันมา Black AF History นำเสนอประวัติศาสตร์อเมริกาในมุมที่ท้าทายมากๆมันชวนให้เรากลับไปตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยเรียนรู้เคยเชื่อมาตลอดอ่านแล้วอาจจะรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจบ้างนะคะอันนี้ก็ต้องยอมรับแต่ก็นับว่าเป็นมุมมองที่ทรงพลังแล้วก็จำเป็นมากๆค่ะถ้าเราอยากจะเข้าใจสังคมอเมริกันทั้งอดีตทั้งปัจจุบันให้มันรอบด้านมากขึ้นแน่นอนเลยครับสำหรับผู้ฟังท่านไหนที่อาจจะสนใจอยากจะสำรวจเรื่องราวเหล่านี้หรือประเด็นอื่นๆที่วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้แตะถึงให้ลึกซึ้งกว่านี้นะครับหนังสือ Black AF History ฉบับเต็มเนี่ยก็น่าจะเป็นแหล่งข้อมูลที่เข้มข้นแล้วก็เปิดมุมมองได้ดีมากๆเลยครับค่ะแล้วสุดท้ายนี้อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้เราลองไปขบคิดกันต่อนะคะว่าการที่เราได้เผชิญหน้าได้ทำความเข้าใจกับเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่มันต่างออกไปหรืออาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่เราเคยเชื่อเนี่ยมันส่งผลต่อมุมมองที่เรามีต่อปัญหาต่างๆในปัจจุบันยังไงบ้างเช่นความขัดแย้งความไม่เท่าเทียมหรือโครงสร้างสังคมต่างๆแล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของประวัติศาสตร์เองบ้างไหมคะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ตายตัวแต่เป็นสิ่งที่ถูกเขียนขึ้นถูกตีความถูกช่วงชิงความหมายกันอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าเป็นคำถามที่น่าคิดมากๆครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับการร่วมพูดคุยสำรวจเนื้อหาจากหนังสือที่น่าสนใจเล่มนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมกันครับ